เราอาจจะเข้าใจว่าคนไทยเอาสินค้าขึ้นไปแล้วก็ขายบนนั้นแล้วก็ทำรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะฮะล่าสุดคือมันมีดีลเกิดขึ้นมานะครับของอาลีบาบาที่เขาเข้ามาเทคRocket Internet ตัว Lazada นะครับผมซึ่งเป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในไทยนะครับแล้วสิ่งที่ทำก็คือเขาเอาสินค้าจากอาลีบาบาจากแบบพวกของจีนนะครับยัดเข้าไปใน Lazada แล้วก็สินค้าคนไทยก็ถูกเตะกระเด็นออกมาหมดเลยนะครับเราเลยเข้าไปเว็บ Lazada แล้วเห็นสินค้ามันถูกมากนะครับแล้วมันก็จะเขียนว่าสินค้าเนี้ยมาจากต่างประเทศส่งมาจากต่างประเทศนั่นก็คือของจีนนะครับผมซึ่งถูกกว่าสินค้าไทยพอสินค้ามันถูกคนก็ซื้อเรตติ้งมันดีมันก็คืออยู่ต้นๆแล้วสินค้าไทยๆที่แพงๆก็ถูกเตะไปมองไม่เห็นเลยนะครับก็ปัจจุบันเราก็ซื้อของจาก Lazada เอานะครับผมก็ช้อปปิ้งบ่อยมากนะครับซึ่งก็มาจากจีนนะครับส่วนใหญ่นะครับแล้วถามว่าแล้วพ่อค้าออนไลน์ที่แบบใฝ่ฝันความใฝ่ฝันของพวกเราคือแบบว่าทำงานไปขายของออนไลน์ไปด้วยหรือแบบความใฝ่ฝันที่จะแบบขายของออนไลน์โดยที่ไม่ต้องทำงานอย่างเงี้ยมันยากเห็นไหมมันทำไม่ได้แล้วนะครับแล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากเรายังเห็นคนที่แบบเพิ่งจะรวยเพิ่งจะแบบอายุน้อยแบบ100 ล้านอะไรเต็มไปหมดเลยก่อนหน้านี้ใช่ไหมหลายคนนะครับโดยการขายของออนไลน์นะครับแต่สมัยนี้มันยากขึ้นนะเราเจออย่างนี้เข้าไปครับหงายหลังตึ้งไปเลยนะครับของเขามีเยอะกว่าของเขามีถูกกว่าเรานะครับแล้วชิปปิ้งมาเร็วมากไม่ถึงสัปดาห์ก็ถึงบ้านเราแล้วอย่างเงี้ยเราจะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับผมจะบอกว่า Lazada เนี่ยใหญ่กว่าอันดับ2กับอันดับ3เนี่ยเยอะเป็นเท่าตัวเลยนะฮะเมื่อก่อนเราจะรู้จักอะไรครับ We Love Shopping ใช่ไหมตลาด .com เดี๋ยวนี้คือแบบโหแซงไปไกลมากนะครับ Lazada นะครับไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับเจ้าอื่นในวงการสื่อนะครับเราจะรู้จักอะไรครับต่างประเทศถ้าเราคิดถึงสื่อที่แบบใหญ่โตอลังการมากในอเมริกานะครับเราจะนึกถึงอะไร CNN ใช่ไหมครับนึกถึง Washington Post Forbes นึกถึง Financial Times ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนาะ The Biggest โหใหญ่โตอลังการมากแต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้คือตัวเลขล่าสุดนะครับคือมูลค่าบริษัทนะครับของสื่อออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในอเมริกานะครับอันดับแรกนะครับ Vice เราเคยได้ยินชื่อ Vice กันบ้างหรือเปล่าครับ Vice เนี่ยครับเป็นเว็บไซต์วิดีโอนะครับเว็บไซต์วิดีโอคอนเทนต์เขาเรียกว่าพวกแบบสคริปต์วิดีโอนะครับเป็นเว็บไซต์สำนักข่าวของวัยรุ่นมีเรื่องของวัยรุ่นเพียบเลยนะครับปกติสำนักข่าวสมัยก่อนเนี่ยชอบนำเสนอประเด็นที่แบบเราไม่ชอบมันน่าเบื่อแบบเรื่องการเงินเศรษฐกิจใช่ไหมวัยอย่างเราเนี่ยเราไม่ได้อยากจะรู้เรื่องพวกนั้นนะครับไวส์เนี่ยเขาเป็นไลฟ์สไตล์กว่านะครับเป็นวัยรุ่นกว่านำเสนอเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดแก๊งสเตอร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเราชอบอะไรพวกนั้นมากกว่าถูกไหมฮะเราชอบเรื่องที่มันแบบมีความดาร์กดราม่าหน่อยนะครับอันนั้นก็คือแบบไวส์นะครับไวส์เนี่ยมูลค่าล่าสุดเนี่ยสูงมากสูงลิบลิ่วนะครับแซงแบบ Financial Times แซง BuzzFeed เรารู้จัก BuzzFeed ไหมครับเราเคยได้ยินใช่ไหมแต่ BuzzFeedเล็กกว่า Vice เยอะนะครับซึ่งก็แซง Business Insider ดังๆนะครับหรือว่า Washington Post ต่างๆนานาไปเยอะมากนะครับผมมูลค่าของมันเนี่ยคือ 5.7 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับเขาเพิ่งทำ IPO ไปนะครับเราลองเอา34คูณดูนะครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับคงเยอะมากนะครับใหญ่มากและเจ้าของคือคนบนขวานะครับชื่อเชนสมิธนะครับเขาเป็นเจ้าของ Vice นะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็น next CNN อยากจะเป็น next ESPN นะครับอยากจะเป็น next MTV บนโลกดิจิตอลนะครับแล้วเขารู้เนี่ยมันแบบว่ามันดูเวอร์วังอลังการมากนะครับแต่ว่าเราจะเป็นแบบเป็นสื่อแบบที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ได้นะครับแล้ววันนี้เขาก็เป็นได้นะครับเขาต้องการที่จะเป็น largest millennial video library in the world นะครับแล้วทุกวันนี้สิ่งที่เขาทำก็คือการผลิตวิดีโอคอนเทนต์นะครับเราแทบไม่รู้จักเลยถูกไหมครับ Vice ไม่เคยเข้าไม่เคยรู้จักเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นที่เมืองไทยเรารู้จัก BuzzFeed เพราะว่าเขาเรียกว่าแตกความร่วมมือมาที่ไทยนะครับกับเว็บของอย่างสนุกนะครับเขาโคแชร์กับ BuzzFeed เราอาจจะเคยได้ยินบ้างนะครับแต่ Vice เนี่ยเรา have no idea มากๆเลยนะฮะใช่ครับแต่เขา very big นะครับที่นู่นนะฮะแล้วอีกหน่อยนะครับเราเห็นไหมครับบ้านเราติดบ้านใครไม่มีอินเทอร์เน็ตมีไหมครับคงไม่มีแล้วนะครับปัจจุบันนะครับสมัยก่อนเป็นโมเด็มใช่ไหมครับก่อนจะต่อได้ถัดมาเป็นอะไรครับเป็นสายนะครับถูกไหมฮะ ADSL นะฮะใช่ไหมถัดมาก็จะเป็นไฟเบอร์ออปติกถูกไหมฮะโอเคมันก็ดีขึ้นนะครับผู้ให้บริการก็อะไรครับมีหลากหลายเจ้าถูกไหมฮะของ True BB อะไรสักอย่างเต็มไปหมดนะครับแต่อีกหน่อยนะครับอีก10 ปีข้างหน้าไม่ถึงนะครับเราจะลืมผู้ให้บริการเหล่านี้ไปเลยนะครับเพราะเราจะไม่ต้องต่อสาย ADSL หรือไฟเบอร์ออปติกเพราะว่าSpaceX นะครับเขากำลังทำโครงการนะครับปล่อยอินเทอร์เน็ตมาจากดาวเทียมทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับต่อให้อยู่ในประเทศที่ไม่มีอินฟราสตรัคเจอร์ก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้เราไปแอฟริกาหรือเที่ยวแบบว่าบนเกาะไกลๆนะครับเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับเขาจะปล่อยไปหลายร้อยดวงเป็นพันดวงหรือไงนะครับผมจำไม่ได้ 4,000 กว่าดวงนะครับขึ้นไปนะครับซึ่งโปรเจกต์เนี้ย
จะออนเมื่อปี 2024 แต่ว่าเริ่มทำครั้งแรกนะครับในอีก3 ปีข้างหน้านะครับ2 ปีข้างหน้าเองนะครับเขาจะเริ่มลอนช์แล้วก็ดาวเทียมจะถึง 4,000 ดวงนะครับเมื่อปี 2020 นะครับซึ่งเราก็จะใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้สายนะครับถามว่าเนี่ยอะไรเกิดขึ้นครับคือโอเปอเรเตอร์เนี่ยถูก disrupt โดยบริษัทเดียวก็คือ SpaceX นะครับอีกหน่อยนะครับเราจะไม่มี barrier ในการคุยกับคนต่างชาติครับไม่ว่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะมันจะมีเครื่องนี้ครับที่ออกมาซึ่งเครื่องนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Google Neural Machine Translation นะครับมันเป็นเครื่องแปลภาษาเหมือนวุ้นแปลภาษาเลยของโดราเอมอนนะฮะทำให้แบบเราพูดเข้าไปแล้วสามารถสื่อสารกับอีกคนหนึ่งได้เป็นอีกภาษาหนึ่งลองคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่เราอุตส่าห์เรียนภาษาต่างประเทศมาเพื่ออะไรอันนั้นคือสิ่งที่เราอาจจะโดนคุกคามใช่ไหมครับถ้าเราเรียนแบบว่าภาษาญี่ปุ่นฝรั่งเศสเอกภาษาอะไรต่างๆนานาตอนนี้อยู่นะครับเราอาจจะโดนคุกคามได้นะครับตอนนี้มันก็มี Google Translator แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือถ้าเราไม่ได้ใช้แบบภาษาเป็น formal เขียนรายงานขนาดนั้นเราใช้ภาษาสำหรับการคุยภาษาสำหรับธุรกิจเราใช้เครื่องนี้ก็พอแล้วถูกไหมอันนี้เพิ่งปล่อยออกมานะครับเมื่อไม่นานมากนะครับผมของ Facebook นะครับอีกหน่อยเราอยู่คนละมุมโลกนะครับเราใช้ตัวเนี้ย Facebook นะครับ VR เนี่ยเข้าไปประชุมเล่นด้วยกันได้เปิด Presentation ได้อย่างเงี้ยฮะ Facebook เขากำลังเน้นอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นตัวทางด้านขวานะครับมีใครเคยเล่นเครื่องนี้บ้างนะฮะไม่มีใครเคยเล่นเลยล่ะครับต้องไปลองบ้างนะครับเราต้องหัดใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมันจะได้แบบว่ารู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วเราอาจจะได้ไอเดียอะไรจากการใช้เทคโนโลยีนะครับเครื่องเนี้ยครับจะให้เราใส่รองเท้าลื่นๆแล้วเราก็ไปวิ่งบนไอ้หลุมๆเนี่ยฮะแบบเนี้ยฮะเสร็จแล้วเราก็ถือปืนใส่หมวกนะครับเหมือนกับว่าเราเข้าไปยิงอยู่จริงในสงครามเลยนะเครื่องนี้มันมีให้เล่นหลายเครื่องแล้วนะครับในไทยนะครับไปหาเล่นได้ที่สยามก็มี VRX นะครับให้เราเล่นนะครับมันเป็นแบบเหมือนร้านเกมครับแต่เป็นร้านเกมสำหรับ VR นะครับเขาก็จะมีแบบเครื่องแบบรถไฟเหาะมีเครื่องแบบอย่างเมื่อกี้มีอยู่2เครื่องให้เราเล่นนะครับผมไปลองเล่นมาแล้วมึนมากนะครับมันอาจจะยังไม่ 100% ครับตอนนี้แต่ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะอีกหน่อยเนี่ยมันจะมีเวอร์ชั่นที่สามารถกระโดดได้อย่างเงี้ยมาด้วยครับตอนนี้อาจจะยังกระโดดไม่ได้วิ่งได้อย่างเดียวนะครับโลกของ AR VR เนี่ยมันกำลังมาแรงนะครับในช่วงหลังๆมานี้นะครับแล้ววงการเกมอะไรก็จะเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่เกมนะครับผู้ใหญ่หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย VR AR ใส่แล้วเล่นเกมแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเกมก็ยิ่งแย่สิแบบว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็ติดเกมพออยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ใช่นะครับคือเขาเอาไปใช้อย่างเช่นผมจะเล่าให้ฟังนะฮะมีรุ่นพี่ผมนะครับทำนะครับเป็นบริษัทที่ทำ VR นะครับให้กับ Real Estate นะครับก็คือว่าเราไปซื้อคอนโดครับแล้วคอนโดมันยังไม่ตั้งใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำได้คือเราเปิดโบรชัวร์ดูใช่ไหมฮะแล้วก็มองรูป3 มิติของเขาอะว่าเฮ้ยมุมนู้นห้องเราจะเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นตึกเราจะตั้งแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นโหสวยมากซื้อเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วในความเป็นจริงก็คือแบบโหอะไรวะเนี่ยใช่ไหมมันก็จะมีฟิลอย่างนั้นนะครับแต่ว่าบริษัทเนี้ยเขาให้เราเข้าไปชมห้องโดยที่มันยังไม่มีได้ใน VR ครับเขาก็ให้เราสวมแล้วเหมือนว่าเราอะไปเดินอยู่ในห้องเปิดประตูอะไรได้ด้วยนะครับยกของในห้องได้นะครับเหมือนว่าเราอะไปเดินอยู่ในห้องนั้นจริงๆนะครับโดยที่ยังไม่มีตึกนั้นเลยด้วยซ้ำยังไม่ขึ้นยังเป็นเซลล์แกลเลอรี่อยู่เลยเขาก็ทำให้กับเซลล์แกลเลอรี่เนี่ยครับของคอนโดครับหลายที่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย AR VR เนี่ยเห็นไหมมันสร้างเป็นธุรกิจได้มันไม่ใช่แค่เกมครับแล้วก็ตอนนี้ครับของตัว SpaceX นะครับเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับเขากำลังทำนะครับโครงการนะครับบินนะครับจากจรวดนะครับบินขึ้นไปแทนเครื่องบินนะครับเมื่อก่อนเราใช้เวลาประมาณ7 ชั่วโมงนะครับจากนิวยอร์กทูลอนดอนเนี่ยฮะ29 นาทีครับผมแล้วก็กำลังทำอยู่นะครับอีกหน่อยเราไปจากเหนือสุดใต้สุดเนี่ยครับใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับคิดดูนะครับแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะทำให้มันสามารถแข่งขันกับราคาแบบเครื่องบินแบบอีโคโนมีได้นะครับอีกหน่อยอาจจะมีอะไรแบบอย่างเงี้ยให้เราใช้นะครับ